สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านอยู่ในป่าเห็ดกับมาดามบ้านนาสวีเดนซึ่งเรานำไปแล้ว1-0ตะกร้าใบที่2จะได้มากหรือน้อยไปลุ้นกันต่อค่ะผลงานวันนี้ค่ะทุกคน3 กิโลได้อยู่นะคะเห็ดสวยมากกลุ่มใหญ่มากโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปต่อใบที่2กันค่ะทุกคนเราอยู่ที่ป่าพันดอกในตำนานเก็บเห็ดมันปูสวีเดนคันเทเรียนนะคะสวยมากค่ะกลุ่มแรกของเรานะคะทุกคนเฮ้ยคลิปสั้นๆในช่วงวันหยุด1 วันกลางสัปดาห์ป่าวันนี้ก็จะมีทั้งเห็ดสดบ้างแห้งบ้างนะคะสวีเดนยังคงฝนแรงอยู่เลยค่ะทุกคนฝนแบบตกแบบเรียกว่าอะไรดีล่ะไม่เพียงพอกับที่เห็ดจะเกิดนะคะเขาก็เลยจะเกิดกระจายโอ้โหกระจายไปทั่ววันแค่ลองเดินเช็คก่อนนะคะทุกคนหาเรื่องนี้ละไม่ถือตะกร้ามานี่กลุ่มนี้สวยค่ะเดี๋ยวมาเก็บนะตะกร้าอยู่ข้างบนนู่นชอบเวลาเห็นกลุ่มเห็ดแล้วชอบเดินเช็คค่ะดึงเป็นกองไว้ก่อนสวยมากกลุ่มนี้อุ้ยทุกคนเนี่ยแจ็คพอตว้าวกลุ่มใหญ่มากโอ้ยกลุ่มใหญ่มากดอกสวยมากอุ้ยหมานทั้ง2 คลิปเลยค่ะสวยเป็นดอกไม้เลยเห็ดช่วงนี้พออากาศมันไม่ชื้นพอเห็ดมันจะกรอบนะคะเก็บแล้วขาเห็ดไม่ติดมาด้วยเนี่ยแม่อย่าสะเทือนใจนะเรียกว่าเราก็อยากได้ขายาวที่สุดแล้วเดี๋ยวนะแม่ อุ้ยอันนี้สวยกรีดยังไม่จบกลุ่มนี้ใหญ่มากคือข้างหลังก็มีเมื่อกี้เรามองไม่เห็นตรงนี้นี่คือข้างหลังเรียกว่าเป็นโพนตอไม้นะคะปาดคือยังมีคอมเมนต์อยากให้วันเป็นเหมือนคนนู้นคนนี้อยากให้ไปกับคนนู้นคนนี้ต้องบอกอีกทีนึงนะคะว่าวันไปกับใครไม่ได้เลยค่ะแม่เดี๋ยวนะวันยังอยากมองหากลุ่มข้างหน้าไปเรื่อยๆอันนั้นนะกลุ่มหนึ่งแล้วนะเหลืองๆตรงนั้นแล้วก็กลุ่มนี้โหทุกคนถ้าวันได้แต่ละกลุ่มของวันแบบนี้แล้วก็เข้าป่าแป๊บเดียวแบบนี้วันคือมีความยินดีกับตัวเองมากแล้วค่ะทุกคนจ๋าไม่ได้อยากเป็นเหมือนใครเลยเพราะว่าเรารู้ว่าเราทำได้แค่ไหนค่ะเราเก็บเห็ดได้แค่วันหยุดทุกคนจ๋าแล้วเป้าหมายของวันคือต้องมาแบบทำคลิปไว้ดูพร้อมๆป้าๆแม่ๆค่ะชอบมากนี่ทุกคนหูกลุ่มนี้เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อนนะยังไม่ได้เก็บกลุ่มข้างบนเลยค่ะอลังการมากแม่พอดนี่กลุ่มแจ็คพอตของเราสวยมากแม่
ใบหญ้าเกะกะไปหมดหมดกลุ่มนี้ก็เต็มตะกร้าพอดีเลยนะคะทุกคนโอ้ยเริ่มต้นคลิปได้ดีมากๆแม่โอ้ยตื่นเต้นก็เก็บดอกแตกหมดเนี่ยมีคนบอกว่าเก็บโยนแตกหมดเนี่ยนอกจากขาเห็ดแล้วลองดูนะคะไม่แตกหรอกค่ะคนที่เขาเก็บเห็ดน่ะเขาจะรู้น้ำหนักในการโยนทุกคนไม่ได้โยนแก้วโยนกระเบื้องอะไรแบบนี้นะคะมันไม่ถึงกับแตกค่ะทุกคนนี่สวยมากแม่กลุ่มแรกของเราต้นคลิปเลยโอ้ยหวานมากส่วนตะกร้านี้ก็เต็มไปแล้วนะทุกคนเต็มกว่านี้ไม่ได้แล้วล้นวันเอาตะกร้าซ้อนมา2 ใบนี่คือเทคนิคของวันนะคะหิ้วเข้าป่าทีละใบทุกคนแต่มันมีซ้อนกันอยู่แบบนี้ไปลุ้นกันต่อคลิป2ตะกร้านี้ก็ประมาณ3 กิโลค่ะเต็มแล้วแม่ไปต่อใบที่2กันนี่ไปยังไม่ถึงตะกร้าเด้อ อยากรู้อยากเห็นนะว่ามันจะมีอีกไหมเดินมาอีกก็เจออีกโอเคอาจจะเป็นคลิปแรกที่เราได้เดินเก็บก่อนมันอยู่ใกล้ๆกันนะคะไม่ได้ไกลมันก็คือเวลาเราเก็บเห็ดอะทุกคนมันจะมีเขาขึ้นลงแบบนี้ค่ะถ้าเราเดินข้างบนอย่างเดียวนะเราจะมองไม่เห็นกลุ่มเห็ดข้างล่างเลยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาวันเจอกลุ่มเห็ดอะวันชอบเดินก่อนเดินเช็คก่อนว่ามันจะมีอีกไหมประมาณนั้นนะมันจะได้ไม่ลอดสายตาเราค่ะทุกคนจ้าโอเคนี่ก็คือภูเขา1 ลูกมีเห็ดอยู่3 กลุ่มใหญ่ๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเช็คในจุดอื่นๆต่อค่ะเพราะว่าเวลาวันเห็นเห็ดอะวันชอบสงสัยว่าตรงนั้นมีไหมตรงนี้มีไหมเพราะฉะนั้นเดินดูให้รอบไปก่อนเลยขึ้นแล้วนะเมื่อกี้อยู่ข้างล่างตีนเขาก็จะสงสัยว่าแล้วบนยอดเขามีไหมนะคะป่ะเริ่มเก็บตรงจุดแรกของตะกร้ากันค่ะช่วงป่าแห้งๆเนี่ยเวลาเราเก็บเห็ดขึ้นมาแบบเนี้ยมันจะมีมอสแห้งหญ้าแห้งติดมาด้วยนะคะเป็นกลุ่มทีแรกเห็นดอกเดียวกลุ่มแรกค่ะทุกคนกลุ่มที่2ที่เราเก็บกองไว้ค่ะ
ก็เป็นจุดที่3ที่วันเก็บโยนไว้อะค่ะทุกคนใครที่ได้ดูต้นคลิปแบบนี้เดี๋ยววันจะคัดกินนะคะ แบบนี้เขาไม่ซื้อแล้ว ก็คือโดนทั้งแดดโดนทั้งฝนหน้าเป็นสีแดงค่ะ เก็บเห็ดมันปูสวีเดนกันจ้าเก็บเห็ดในดงหญ้ามันก็จะปืดๆแบบนี้นะคะกลุ่มเล็กๆอย่างเงี้ยแต่กระจายเต็มเลยค่ะทุกคนเห็ดเพิ่งเกิดนะจ๊ะอย่าเพิ่งใจร้อนเนอะแต่ป่าไหนที่เราเดินแล้วเนี่ยรอบต่อไปมันจะไม่เยอะแล้วนะทุกคนแต่เราก็อดใจไว้ไม่ได้แหละเพราะว่าไม่รู้ว่าเห็ดจะรอเราไหมเราก็ต้องเก็บทุกป่าไปก่อนไล่ๆไปเรายังเหลืออีกหลายป่ามากวันนี้วันให้สามีมาส่งนะคะเขาก็ถามเธอว่าเธอไม่ไปป่านั้นเหรอเธอไม่ไปป่านี้เหรอวันเลยบอกว่าฉันยังไม่มีแรงวันไปทำงานมา5 วันทุกคนหยุด1 วันทำอีก2 วันเดี๋ยวหยุดอีก1 วันนะคะเพราะฉะนั้นคือโอ้อยากจะบอกว่าขาล้ามากไม่ได้ชวนใครมาด้วยเลยวันนี้เพราะว่าอยากมาเดินชิวๆช้าๆค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเห็ดให้เก็บไหมด้วยนะคะมาคนเดียวมันจะเหมือนเห็ดเยอะเพราะว่าป่าวันนะทุกคนป่าที่วันเข้าวันหยุดแบบเนี้ยมันจะได้เห็ดประมาณ10 กิโล2 ตะกร้าถ้าเรามา2 คนเราก็แบ่งกันประมาณนั้นแต่เราก็เปลี่ยนป่าต่อไปได้แต่ถ้าเป็นช่วงไหนที่แบบวันเหนื่อยมากเปลี่ยนป่า2ไม่ไหวอะทุกคนวันก็จะมาคนเดียวเราก็จะได้2 ตะกร้าประมาณนี้นะคะป่า10 โลไปเรื่อยๆค่ะทุกคนส่วนวันนี้ก็ตั้งใจจะมาเดินแค่3 ชั่วโมงอันนี้ก็2 ชั่วโมงไปแล้วค่ะทุกคนจ๋ามาคนเดียวก็ไปช้าๆชิวๆค่ะไม่แน่จะมองเห็นไหมคะเห็ดเพิ่งโผล่จากมอสวันจะไม่ลื้อไม่เปิดหน้ามอสนะคะคือเก็บไอ้ที่โผล่ขึ้นมาก่อนอันไหนยังไม่โผล่ก็ปล่อยไว้เลยลูกกบเยอะมากลูกกบหรือลูกค้างคกก็ไม่รู้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นคลิป2ได้อย่างสวยฟินมากแม่ดูลูกค้างคกเต็มเก็บไปทั้งเห็ดขายและเห็ดกินรวมกันเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องไปเลือกเห็ดที่หน้าแดงๆออกค่ะทุกคนอันนี้ไปกินล้วนๆเนี่ยแห้งหมดละหมูแต่จะบอกว่าเห็ดแห้งแบบเนี้ยผัดกะเพราแซ่บมากผัดกะเพราแห้งๆด้วยนะคะนี่ก็แห้งหมดนะคะหน้าแดงหมดเลยทุกคนฝนแรงจริงๆตอนนี้ก็ยังตกไม่เยอะนะคะ
สิ้นเดือนกรกฎาละโอเคค่ะทุกคนจุดสุดท้ายของโพนนี้เรียกว่าโพนนะภูเขาลูกนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อจ้าเรายังเหลือใต้มอสยังไม่โผล่อีกเพียบค่ะรอให้เขาได้น้ำฝนเต็มที่เดี๋ยวเรากลับมาป่าพันดอกอีกครั้งช่วงเก็บพึ่งหวานออกนะคะทุกคนตอนนี้ก็ตรงนี้ยังไม่เก็บเลยค่ะทุกคนตรงนะกำลังจะอัปเดตตะกร้าให้ทุกคนชมเฮ้ยก็ได้อยู่นะนี่ทำไมเราไม่เก็บล่ะเราไม่เห็นจ้าทุกคนจ้าเดี๋ยวไปตัดครับมีทั้งกินได้และขายได้เนี่ยค่ะอัปเดตตะกร้าและการเดินทางของเราเดี๋ยวเราไปต่อกันจ้าหมดเนินนี้แล้วก็เดินไปต่อค่ะเรียกว่าเดินไปทางออกแล้วนะคะตอนนี้ก็ขอบคุณตายายขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณป่าสวีเดนทุกคนขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราได้มาใช้ชีวิตที่มีความสุขมากๆที่สวีเดนค่ะได้ทำในสิ่งที่เราชอบโดยที่มันไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเงินมากนะเพราะว่าเรามีงานทำค่ะทุกคนก็เรียกว่าเก็บสนุกได้ทำอะไรในแบบที่เราชอบมีความสุขมากๆติดตามรับชมกันยาวๆค่ะมาต่อกันจ้าข้ามมาอีกโซนหนึ่งแล้วนะคะมาเริ่มเนี่ยเพราะว่าเห็ดขาสั้นแล้วยังไม่โผล่ค่ะแต่เราก็เก็บค่ะทุกคนส่วนตรงนี้ก็โดนแดดแล้วเราก็เก็บค่ะทุกคนพรุ่งนี้ไปทำงานพร้อมเมนูผัดกะเพราเห็ดมันปูแซ่บกลุ่มนี้สวยมากแม่มีไม่กี่ดอกค่ะแต่ว่าความสมบูรณ์ความดอกใหญ่ความขาใหญ่ค่ะเฮ้ยสวยมากกลุ่มพันดอกกลุ่มที่2รอเราค่ะทุกคนถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ก็ดีใจที่ได้เก็บนะคะบางปีก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคนธรรมชาติบางปีก็ฝนตกดีเห็ดก็จะสวยค่ะขึ้นอยู่กับธรรมชาติจริงๆไม่มีใครรู้ล่วงหน้าเลยนะส่วนวันนี้คือมีทั้งดอกสวยแล้วก็มีทั้งโดนแดดส่วนเราเก็บหมดไม่สน อันไหนขายได้ก็ขายอันไหนกินก็กินนะคะวันนี้จะได้ทั้งกินได้ทั้งขายครึ่งเลยค่ะทุกคนปกติวันมาเก็บกลุ่มพันดอกตรงนี้วันจะเก็บโยนกองค่ะ
ดูวันนี้คงไม่ฟินเนาะแต่เดี๋ยวเรามาอีกค่ะป่าเนี่ยมาเดินปีละ3-4 รอบถ้ามีแรงก็4 รอบถ้ารอบสุดท้ายคือเก็บเห็ดทัดคันตาแดนเห็ดดำนะคะอันนี้เป็นรอบที่2ของปีนะรอบแรกวันมากับน้องรจนาค่ะป่าพันดอกพยายามจะได้ให้ขายยาวๆอยู่แม่ตัดเลยดีกว่าเชื้อก็อยู่ตรงนี้ละค่ะไม่ได้เอาไปด้วยเพราะว่าเขาเป็นเห็ดขาสั้นอยู่แล้วค่ะแล้วก็มาโดนความแห้งแล้งของธรรมชาติมันจะกรอบไปใหญ่เก็บยังไงก็ขาหลุดขาขาดกรีดเลยดีกว่าอันนี้ขายไม่ได้นะคะหน้าแดงๆเนี่ยแต่รสชาติไม่ได้เป็นอะไรนะคะกินได้ปกติเก็บเห็ดก็จะมีนกร้องเป็นเพื่อนบางคนถามว่านกร้องไพเราะจังเลยชอบคลิปวันเสียงนกอาจจะมีตอนเช้าๆค่ะทุกคนก็คือไม่บ่ายๆนั่นเองบ่ายๆอ่ะใครออกจากบ้านบ่ายๆสายๆอ่ะไม่ได้ยินเสียงนกแล้วค่ะวันน่ะปกติถ้าวันนี้วันซักผ้านะคะวันก็จะออกจากบ้าน10 โมงถ้าวันไหนไม่มีซักผ้านะทุกคน8 โมง7 โมงถ้าพระอาทิตย์ขึ้นนะวันก็ออกจากบ้านแล้วค่ะจะได้ยินเสียงนกตอนเช้าอ่ะเพราะมากทุกคนจ๋าช่วงนี้วันยังไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน7 โมงนะคะเพราะว่าเห็ดมันยังไม่เยอะค่ะกว่าจะได้ออกจากบ้านนะทุกคนใส่อะไรนะชิวๆค่ะก็ตอนนั้นแหละเนาะตรงนี้คือโดนแดดเต็มๆแห้งหมดเลยค่ะ
ข้ามเขามาลูกที่3แล้วนะทุกคนโอ้ยแล้วเรามาเจอกลุ่มนี้ เกิดที่เดิมนะคะ ป่านี้เป็นป่าที่วันรู้อยู่แล้วว่าเห็ดเกิดตรงไหนจ้ากลุ่มนี้สวยมาก เดินเช็คตามจุดบางจุดก็เกิดบางจุดก็ยังไม่เกิด เดี๋ยวเราไปทำงานอีก2 วันหยุด1 วันเดี๋ยววันจะพาทุกคนมาจุดภูเขาทองนะคะรอลุ้นกันรอให้เห็ดดอกใหญ่ก่อนถ้ายังไม่มีคนเก็บก่อนเราส่วนวันนี้ไปไม่ถึงค่ะต้องเดินเข้าไปอีกลึกเลยจ้าวันนี้คือเดินซ้อมๆอยู่รอบทางเดินติดถนนเลยค่ะทุกคนมองมาเห็นเหลืองๆเนี่ยป๊าดแม่แล้วก็สวยเป็นดอกไม้เลยค่ะเฮ้ยอุ๊ยสวยมากน้องกำลังเกิดทุกคนนั่นก็คือจุดเห็ดในป่าบลูเบอรี่ของเรานั่นเองนะคะมีอีกไหมแต่กลุ่มนี้คือขาสวยๆไม่มีแล้วค่ะทุกคนป่ะข้ามไปอีกเขาลูกหนึ่งนะคะดูวันนี้ข้ามเขาไปลูกที่4แล้วค่ะมาต่อกันค่ะแม่ๆเป็นไงก็ได้ชื่นใจอยู่เนาะเฮ้ยขึ้นมาอีกเขาลูกนี้ลูกสุดท้ายแล้วนะคะเขาลูกที่4โทรให้สามีมารับแล้วค่ะวันก็จะได้ประมาณนี้แหละทุกคน3 ชั่วโมงพอแล้วนี่ค่ะสวยมากเจออีกกลุ่มแล้วค่ะแม่เมื่อกี้ก็คือเก็บอยู่คนเดียวลืมกดคลิปค่ะเห็ดก็มีอยู่น้อยๆอยู่จะทำคลิปให้ทุกคนชมลืมกดอัดคลิปจ้าแม่อุ้ยเจองูอีกแล้วจ้าแม่ไปดูกันเขาอยู่ในรูนะคะนี่เขาออกมาตากแดดแม่นี่รูนี้เลยป๊าดโอ้ยไหว้ขอตายายคุ้มครองเลยค่ะงูที่สวีเดนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงูไม่มีพิษถึงอันตรายถึงชีวิตนะคะแต่เราก็ไม่อยากเจอค่ะทุกคนป่านี้วันเรียกว่าป่าเลียงผาเวลาเดินเก็บเห็ดต้องปีนเขาขึ้นไปเหมือนเลียงผาค่ะถึงจะเจอเห็ดดูค่ะแล้วเขาคือชัดมากบางปีมันไม่ปีนเลยนะแต่ปีนี้มาซะหน่อยค่ะอุ๊ยดูค่ะสูงขึ้นไปแบบนั้นเลยนะเฮ้ยแค่เห็นความสูงและความชันบางทีก็ท้อค่ะส่วนเห็ดมีไหมวันว่ามีนะคะทุกคนวันว่าคงมีป้าแม่ที่เก็บเห็ดกับวันในเมืองนี้คิดว่าโอ๊ยไม่ปีนแล้วบางปีวันไม่ปีนจริงๆค่ะทุกคนส่วนปีนี้เอาซะหน่อยแล้วก็ยังไม่มีคนขึ้นมาโอ้ยทุกคนเฮ้ยตายใหญ่หมานตรงทางออกเด้อเนี่ยบอกคนขับรถว่าเธอฉันอยู่ตรงไหนแกบอกว่าฉันเห็นอยู่
สามีผู้ไม่เดินป่ามาส่งภรรยาอย่างเดียวนั่งดู GPS ภรรยาค่ะทุกคนด้วยความที่ป่ามันชันมากเนี่ยเห็ดมันจะเป็นแบบเนี้ยอยู่ในซอกหินค่ะขายาวๆสวยๆเห็ดก็จะขึ้นเป็นชั้นๆตามชั้นหินนะคะสวยมากและคลิปนี้เราก็ไม่พูดเยอะค่ะเพราะว่าแค่ปีนเขาเราก็เหนื่อยแล้วจ้าสวยมากแม่เปิดซะหน่อยเดี๋ยวคนหาว่าเราไม่เจอเห็ดเยอะเหมือนคนอื่นเพราะว่าวันไม่ค่อยเปิดค่ะทุกคนเนี่ยมันอยู่ในมอสแบบนี้แหละวันเป็นคนไม่ค่อยเปิดหน้าเห็ดแบบโชว์ให้เห็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะถ้าวันมัวจะเอามือล้วงคนดูจะชอบคิดว่าวันไม่เจอกลุ่มใหญ่ๆเหมือนคนอื่นทุกคนเจอแต่วันไม่ค่อยเปิดอันนี้เปิดซะหน่อยนะคะเดี๋ยวปิดไว้คืนเป็นไงจ๊ะได้อยู่เนาะเนี่ยถ้าเราเปิดแผลแบบนี้นะคะไม่แน่ใจเลยว่าปีหน้าจะเกิดอีกไหมเพราะว่าเชื้อเขาจะโดนลมโดนแดดแต่ทุกคนถ้าเราปิดเก็บเขาแบบเอามือล้วงเอาอย่างเดียวมันจะได้เห็ดเชื้อเห็ดปีหน้าก็มาเก็บที่เดิมค่ะวันเก็บที่เดิมทุกปีนะทุกคนจุดเห็ดเดิมแต่ว่าความสมบูรณ์ความเยอะของเห็ดแต่ละปีอาจจะไม่เหมือนกันค่ะขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศแหละแต่ถ้าเราเปิดแบบนี้เราจะไม่ได้เก็บเลยอีก 2-3 ปีกว่าเชื้อเห็ดจะกลับมาสมบูรณ์ในป่าเดิมนะคะทุกคนนี่แหละแต่ถ้าเปิดแล้วก็จะอลังการเหมือนกันนะมัวแต่ขำตัวเองป้าแม่คือมันหาที่ตั้งเห็ดตั้งขากล้องไม่ได้เลยเพราะว่าเห็ดมันเกิดบนหน้าผาค่ะแล้วก็มีแต่หินนะคะตอนนี้ใช้ขาหนีบละไม่สนที่ตั้งกล้องแล้วนะขาหนีบกล้องไว้เลยบางดอกก็สวยมากป่าเลี้ยงผารถคุณสามีมาแล้วค่ะคุณสามีมาแล้วค่ะทุกคนแล้วก็สมควรแก่เวลาตะกร้าใบที่2ได้ครึ่งตะกร้าค่ะทุกคนพอแล้ว
ดูป่าเลี้ยงผาของเราป๊าดสูงมาก บางปีนะแม่ เห็ดมันไหลเป็นทางลงแบบนี้เลยค่ะ แต่ไม่ใช่ปีนี้ เดี๋ยววันถามสามีอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเราจะไปขายเห็ดไหมก็น่าจะได้ประมาณ2 กิโล 3 กิโล ได้นิดเดียวค่ะ แต่ว่าโรงงานใกล้บ้านเปิดแล้ว รอลุ้นท้ายคลิปกันนะคะ ผลงานวันนี้ค่ะทุกคน3 กิโลได้อยู่นะคะ เห็ดสวยมาก